การออกแบบการเรียนการสอนบทที่ 12 การศึกษาเฉพาะกรณี สามารถลงทะเบียนเรียนแบบทดสอบก่อนเรียนแบบทดสอบหลังเรียนคำถามท้ายบทได้ที่ QR code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะหัวข้อเนื้อหาประจำบทสาระการเรียนรู้ที่ 1 ความหมายการศึกษาเฉพาะกรณี 2. ความสำคัญของการศึกษาเฉพาะกรณี 3. วัตถุประสงค์ของการใช้การศึกษาเฉพาะกรณี 4. ชนิดของการศึกษาเฉพาะกรณี 5. เทคนิคการเก็บข้อมูลในการศึกษาเฉพาะกรณี 6. ขั้นตอนการทำการศึกษาเฉพาะกรณี 7. การนำเสนอข้อมูลในการศึกษาเฉพาะกรณีวัตถุประสงค์เชิญพฤติกรรม 1. ผู้เรียนสามารถบอกความหมายของการศึกษาเฉพาะกรณีได้ 2. ผู้เรียนสามารถอธิบายความสำคัญของการศึกษาเฉพาะกรณีได้ 3. ผู้เรียนสามารถเข้าใจวัตถุประสงค์ของการใช้การศึกษาเฉพาะกรณีได้ 4. ผู้เรียนสามารถจำแนกชนิดของการศึกษาเฉพาะกรณีได้ 5. ผู้เรียนสามารถแยกแยะเทคนิคการเก็บข้อมูลในการศึกษาเฉพาะกรณีได้ 6. ผู้เรียนสามารถบอกขั้นตอนการทำการศึกษาเฉพาะกรณี 7. ผู้เรียนสามารถบอกตัวอย่างของการเขียนรายงานการศึกษาเฉพาะกรณีได้ 8. ผู้เรียนสามารถอธิบายการนำเสนอข้อมูลในการศึกษาเฉพาะกรณีวิธีการสอนและกิจกรรมการเรียนการสอนประจำบทขั้นนำ 1. ให้นักศึกษาลงทะเบียนเรียนที่ www ไซต์หรือ QR code ที่แสดงขึ้นตามหน้าจอ 2. ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนเรียนที่เว็บไซต์และ QR code ที่ขึ้นหน้าจอขั้นกิจกรรมขั้นที่ 1. การกำหนดความมุ่งหมายของการสอนผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาเฉพาะกรณีผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนและคำถามท้ายบทได้ขั้นที่ 2 การวิเคราะห์การเรียน 1. ผู้สอนบรรยายเนื้อหาของบทเรียนโดยผ่านทางโปรแกรม PowerPoint และกำหนดหัวข้อวิจัยให้แก่ผู้เรียนโดยสืบค้นข้อมูลจากหนังสือและเว็บไซต์ 2. ผู้เรียนแต่ละกลุ่มดำเนินการสืบค้นข้อมูลตามหัวข้อวิจัยที่ได้รับผิดชอบขั้นที่ 3 การกำหนดพฤติกรรมของผู้เรียนที่จะเข้าเรียน 1. ผู้เรียนลงทะเบียนเรียนตามเวลาที่กำหนด 2. ผู้เรียนทำแบบสอบถามก่อนเรียนตามเวลาที่กำหนดเพื่อวัดความรู้พื้นฐานของผู้เรียนเรื่องการศึกษาเฉพาะกรณีวิธีการสอนและกิจกรรมการเรียนการสอนประจำบทขั้นที่ 4 การเขียนวัตถุประสงค์ของการกระทำผู้เรียนแต่ละกลุ่มทำการสืบค้นตามหัวข้อที่ได้และให้ตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนองานในรูปแบบของ PowerPoint หน้าชั้นเรียนและสรุปออกมาในรูปแบบของแผนผังความคิดขั้นที่ 5 การพัฒนาเกณฑ์อ้างอิงเพื่อใช้ทดสอบผู้เรียนนำแผนผังความคิดที่ได้สรุปเรื่องการศึกษาเฉพาะกรณีไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ของตนเองและหลังจากจบบทเรียนผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนโดยเกณฑ์การให้คะแนนของแบบทดสอบหลังเรียนคือคะแนนที่ผ่าน50%วิธีการสอนและกิจกรรมการเรียนการสอนประจำบทขั้นที่ 6 การพัฒนากลยุทธ์ด้านการเรียนการสอนผู้ใช้ระบบการเรียนรู้ร่วมกันคือการทำงานเป็นกลุ่มโดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. การนำเสนอเนื้อหาบทเรียนเรื่องการศึกษาเฉพาะกรณี 2. การสร้างข้อสอบจากหัวข้อที่ได้รับมอบหมายขั้นที่ 7 การพัฒนาและเลือกวัสดุการเรียนการสอน
ผู้สอนบรรยายโดยใช้โปรแกรม PowerPoint ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน และคำถามท้ายบทผ่านทางเว็บไซต์หรือทาง QR Code และนำผลงานเผยแพร่ในเว็บไซต์ของตนเอง ขั้นที่ 8 การพัฒนาและการดำเนินการประเมินผลระหว่างดำเนินการ ผู้สอนประเมินผลผู้เรียนโดยการประเมินผลแบบตัวต่อตัวได้แก่ งานที่ได้รับมอบหมายเป็นรายบุคคล รวมถึงการทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน การประเมินผลแบบกลุ่มย่อยได้แก่ งานกลุ่มนำเสนอ การประเมินผลภาคสนามได้แก่ การสำรวจแหล่งข้อมูลต่างๆ ขั้นที่ 9 การพัฒนาและการดำเนินการประเมินผล ผู้สอนหาคุณภาพและประสิทธิภาพของบทเรียนผ่านตัวผู้เรียนเอง โดยใช้แบบทดสอบก่อนและหลังเรียน ขั้นที่ 10 การปรับปรุงการเรียนการสอน ผู้สอนวิเคราะห์ผู้เรียนจากการทำแบบทดสอบและให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการประเมินผลของเนื้อหา โดยปรับปรุงเนื้อหาของบทเรียนต่อไป ขั้นสรุป 1. ผู้สอนทำการสุ่มตัวแทนกลุ่ม 2-3 คนอธิบายเรื่องการศึกษากรณี 2. ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนที่ www ที่กำหนดค่ะ 3. ผู้เรียนทำคำถามท้ายบทตามลิงก์ที่ให้ไว้ค่ะ สื่อการเรียนการสอน 1. เอกสารประกอบการสอนเรื่องการศึกษาเฉพาะกรณี 2. คอมพิวเตอร์ 3. โปรเจคเตอร์ 4. PowerPoint เรื่องการศึกษาเฉพาะกรณี 5. ใบงานเรื่องการศึกษาเฉพาะกรณี 6. แบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน 7. คำถามท้ายบทค่ะ การวัดผลและการประเมินผล 1. สังเกตพฤติกรรมการเรียนและการมีส่วนร่วมของนักศึกษาขณะเรียนและทำกิจกรรม 2. การตอบคำถามของผู้สอนขณะบรรยายและซักถาม 3. การทำกิจกรรมกลุ่ม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่ม ผลงานกลุ่ม หรือการนำเสนอข้อมูล 4. ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียน หรือเข้า QR Codeและบันทึกผลหลังจากการจัดการเรียนรู้เสร็จ แล้วก็ประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้โดยสแกน QR Code เลยนะคะ บทที่ 12 การศึกษาเฉพาะกรณี ความหมายของการศึกษาเฉพาะกรณี การศึกษาเฉพาะกรณีหมายถึงการศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับบุคคล โดยศึกษาเฉพาะราย เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกัน เพื่อศึกษาพฤติกรรมที่เป็นปัญหา หรือพฤติกรรมการเรียนรู้ที่โดดเด่น โดยทำการศึกษาประวัติส่วนตัว การศึกษาอาชีพ ความประพฤติ ตลอดจนการดำเนินชีวิต ความเป็นอยู่ในปัจจุบัน เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเช่นนั้น พร้อมทั้งเสนอแนวทางแก้การให้ความช่วยเหลือ ความสัมพันธ์ของการศึกษาเฉพาะกรณี การวิจัยชิ้นนี้มีนิยามที่แตกต่างกัน บางนิยามเน้นการกระบวนการในการศึกษา บางนิยามเน้นหน่วยในการศึกษา และบางนิยามเน้นผลที่ได้จากการศึกษา นอกจากนี้นิยามต่างๆมีความแตกต่างกันตามสาขาวิชา ลักษณะเฉพาะของรูปการวิจัยนี้จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น การศึกษาเฉพาะกรณี ดังนี้ 1. ในด้านเป้าหมายของการวิจัย 2. ในด้านขอบเขตของการศึกษา และ 3. ในด้านวิธีการ
ชนิดของการศึกษาเฉพาะกรณี การศึกษาเฉพาะกรณีจะแบ่งเป็นประเภทต่างๆตามสาขาวิชา ดังเช่น การศึกษาเฉพาะกรณีในสาขาจิตวิทยา ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างมากกับการศึกษาเฉพาะกรณีในสาขามนุษยวิทยา ถ้าจำแนกตามจุดมุ่งหมายในการใช้ประโยชน์จากการศึกษา แบ่งการศึกษาเฉพาะกรณีเป็น 3 ชนิด ดังนี้ การศึกษาเฉพาะกรณีเชิงบรรยาย การศึกษาเฉพาะกรณีชนิดนี้มุ่งเพื่อความเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่เท่านั้น ไม่ได้มุ่งเพื่อวิเคราะห์รูปแบบหรือสร้างทฤษฎี จึงเป็นเพียงการบรรยายสิ่งที่สังเกต การศึกษาเฉพาะกรณีเชิงตีความ การศึกษาเฉพาะกรณีนี้ผู้วิจัยมุ่งที่จะอธิบายปรากฏการณ์ด้วยการวิเคราะห์ ตีความและค้นหารูปแบบหรือข้อสมมติฐานเชิงทฤษฎีบนพื้นฐานและข้อมูลที่ค้นพบ การศึกษาเฉพาะกรณีเชิงประเมิน นักวิจัยเชิงประเมินเริ่มนิยมใช้วิธีการศึกษาเฉพาะกรณีในการศึกษาข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสิน เช่น ใช้ในการประเมินหลักสูตรและโครงการต่างๆ ทางการศึกษา เพราะเห็นข้อดีการศึกษาเฉพาะกรณีว่าให้ได้ข้อมูลที่ลึก ควบคุมและสะท้อนความเป็นจริงได้ดี นอกจากนี้การศึกษาเฉพาะกรณีอาจจำแนกตามจำนวนกรณีที่ศึกษาดังนี้ การศึกษากรณีเดียว ผู้วิจัยมุ่งศึกษาเจาะลึกเพียงกรณีเดียวที่เลือกไว้ 2. การศึกษามากกว่า1กรณี ในการศึกษาชนิดนี้ผู้วิจัยทำการศึกษาและเจาะลึกกรณีที่คล้ายคลึงกันมากกว่า1กรณี เพื่อยืนยันผลการวิจัยเทคนิคการเก็บข้อมูลในการศึกษาเฉพาะกรณี การศึกษาเฉพาะกรณีตามแนวทางของการวิจัยเชิงคุณภาพ จะใช้วิธีการเก็บข้อมูลหลายวิธีประกอบกันเพื่อเสริมและยืนยันข้อมูล ซึ่งเรียกว่าเทคนิค3เศร้าและโดยมากจะใช้การสังเกตเป็นวิธีการหลักควบคู่กับวิธีการสัมภาษณ์เทคนิคการเก็บข้อมูลที่จะกล่าวถึงในบทนี้ได้แก่ การสังเกตแบบธรรมชาติ การสัมภาษณ์ การสะท้อนความรู้สึกนึกคิด การใช้บันทึกส่วนตัวของนักเรียน การใช้ผลงานของนักเรียน ขั้นตอนการทำการศึกษาเฉพาะกรณี 1. วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการประเมิน สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน 2. จัดเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาที่พบในระหว่างการจัดการเรียนรู้ 3. การวิเคราะห์ข้อมูล 4. วินิจฉัยข้อมูล 5. การวิเคราะห์ 6. การให้ความช่วยเหลือ 7. การติดตามผลการนำเสนอข้อมูลในการศึกษาเฉพาะกรณี การเขียนรายงานการศึกษาเฉพาะกรณี ใช้รูปแบบการรายงานการวิจัยเชิงคุณภาพ มีองค์ประกอบหลักเช่นเดียวกับการวิจัยเชิงปริมาณคือบทนำในรายงานไม่ยาวมาก รวมถึงสาระจากการตรวจเอกสารและวิธีการวิจัย แต่ในรายงานที่ยาวมากจะแยกบทเพิ่มเติม ผลการวิจัย บทสรุป แม้ว่าจะมีองค์ประกอบหลักเหมือนกัน แต่รูปแบบวิธีการนำเสนอในแต่ละส่วนของรายงานการวิจัยเชิงคุณภาพแตกต่างจากแนวทางการวิจัยเชิงปริมาณอย่างมาก โดยเฉพาะในส่วนที่นำเสนอรายละเอียดของข้อมูลจากการวิจัย มีลักษณะดังนี้ 1.
1. ข้อมูลนำเสนอรูปของการบรรยายด้วยถ้อยคำนำเสนอส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงและส่วนที่เป็นการตีความของผู้วิจัยโดยเสริมให้ชัดเจนโดยการใช้คำพูดโดยตรงของนักเรียนในการบรรยายฉากเหตุการณ์เป็นบางแห่งช่วยให้ผู้อ่านเข้าถึงสถานการณ์ได้มากขึ้นและยังทำให้การนำเสนอมีชีวิตชีวา 2. อาจจะใช้ตารางหรือแผนภาพประกอบในการนำเสนอข้อมูลบางส่วนเพื่อแสดงแบบแผนความสัมพันธ์ของข้อมูลจะทำให้ผลการวิจัยชัดเจนขึ้น